ล่าสุดปภเนี่ยสั่ง55จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังกัน24ชั่วโมงเลยช่วงวัน2วันนี้ฝนจะโปรยปลายลงมาพื้นที่ภาคใต้3จังหวัดอย่างน้อยๆก็ยังหนักอยู่นะคะกระบี่สุราษฎร์พังงารวมถึงถ้าไปทางฝั่งโซนอีสานอุบลนี่ก็ไม่เบาจุดไหนเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมแจ้งข่าวบอกกล่าวกันเข้ามาหน่อยนะคะวันนี้กรมอุตุบอกว่าฟ้าฝนเนี่ยหลายจุดเลยพี่ไก่ทั้งเหนือทั้งอีสานทั้งกลางทั้งตะวันออกแล้วก็ใต้เช้านี้ที่ไหนฝนตกคุณผู้ชมแจ้งเข้ามาจะขอบพระคุณเป็นอย่าง